มีอยู่เมนูหนึ่งซึ่งป้าป้อมเชื่อว่าเป็นของโปรดของใครหลายๆคนแล้วทุกคนชอบคิดว่าคงจะทำยากก็เลยออกไปซื้อกินกันอยู่ตลอดเวลาวันนี้ป้าป้อมจะแสดงให้เห็นว่าพื้นที่เล็กๆในครัวชั้นสูงของเราก็สามารถทำกินเองได้ค่ะวันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำข้าวหมูแดงการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenข้าวหมูแดงเนี่ยนะคะอยู่คู่กับคนไทยมานานมากเลยทั้งที่ก็ไม่ใช่อาหารไทยแท้ๆแต่คนไทยชอบกินจนกระทั่งลืมไปแล้วว่าข้าวหมูแดงจริงๆสัญชาติอะไรแต่เป็นอาหารที่เราคุ้นเคยหรือที่เรียกว่า comfort food ทีเดียวค่ะทุกคนชอบคิดว่ามันทำยากนะแต่ป้าป้อมว่าเอาจริงๆเนี่ยลองมาแกะสูตรได้รสชาติตามที่เราชอบมันง่ายนิดเดียวเองค่ะเรามาลงมือทำกันเลยค่ะวันนี้ป้าป้อมใช้สันคอหมู1กิโลกรัมค่ะไม่ต้องสวยงามป้าป้อมจะหั่นให้เขาเป็นชิ้นที่เรียกว่าเหมือนกับขนาดประมาณเส้นค่ะโดยป้าป้อมจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนแล้วก็แยกออกมาเป็นเส้นโดยที่ไม่ให้เขาขาดจากกันค่ะหมูแดงก็ต้องสีแดงถูกไหมคะเครื่องปรุงแรกที่ป้าป้อมจะใช้นี่เลยค่ะซอสแดงเขาจะแบ่งใส่ถุงขายเนี่ยครึ่งกิโล1กิโลเราเอามาเก็บไว้ได้จำได้ไหมว่าป้าป้อมใช้ทำอะไรไปบ้างหมี่กะทิก็ได้ค่ะผัดหมี่อะไรที่ออกสีแดงนี่ก็คือประมาณซอสเย็นตาโฟคือฐานที่เขาเอาไปปรุงรสเป็นซอสเย็นตาโฟนั่นเองค่ะเขาก็จะมีรสชาติของเขาเค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆแล้วแต่เจ้านะคะเดี๋ยวเรามาปรับเองป้าป้อมใช้ซอสแดงประมาณ1/4 ถ้วยค่ะบางเจ้านะคะเขาเรียกหมูแดงแต่เขาทำเป็นเหมือนหมูย่างซีอิ๊วค่ะบางเจ้าไม่ใช้ซอสแดงแต่ผสมอาหารสีแดงลงไปด้วยค่ะป้าป้อมใส่ซอสแดงนะคะแล้วป้าป้อมก็จะใส่ซอสหอยนางรม1/4 ถ้วยซอสถั่วเหลืองปรุงรสนะคะ3 ช้อนโต๊ะค่ะเหล้าจีนนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทรายแดง2 ช้อนโต๊ะค่ะเต้าเจี้ยว1 ช้อนโต๊ะน้ำมันพืช1/4 ถ้วยค่ะอาจจะมีความสงสัยว่าก็หมูมีติดมันแล้วจะใส่น้ำมันพืชทำไมถ้าไม่ใส่น้ำมันพืชหมูจะไม่สวยไม่ขึ้นเงาค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่คนมักจะไม่รู้แล้วไม่ใส่ก็คือต้นหอมป้าป้อมใช้ต้นหอมทั้งต้นเลยค่ะใส่ลงไปนะคะก่อนที่จะใส่หมูเราบีบขยำต้นหอมกับซอสต่างๆให้เขาเข้าให้กลิ่นเขาออกก่อนค่ะป้าป้อมเล่นบีบจนต้นหอมช้ำเลยน้ำตาลทรายแดงบางท่านนะคะอาจจะเจอแบบเป็นก้อนบ้างก็ให้เขาละลายซะหน่อยนึงเข้ากันแล้วจะเป็นลักษณะนี้ค่ะจากนั้นนะคะป้าป้อมก็จะเอาเนื้อหมูที่หั่นไว้ลงไปและนวดเขาหน่อยค่ะแทนที่จะแช่ลงไปเฉยๆนวดเพื่อให้ซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะเมื่อขยำและนวดได้แบบนี้แล้วนะคะป้าป้อมก็จะเก็บเข้าตู้เย็นหมักไว้ประมาณไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงค่ะจริงๆป้าป้อมหมักไว้วันนี้เข้านอนสบายๆเช้าค่อยมาทำกินเป็นมื้อกลางวันค่ะง่ายนิดเดียวแต่หมักแล้วต้องเข้าตู้เย็นนะคะเพราะว่าหมูสดแล้วอากาศบ้านเราเนี่ยร้อนค่ะเมื่อเรารอไปจน
หมักได้ที่นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้จะสังเกตเห็นว่าน้ำที่หมักจะใสกว่าตอนแรกที่เราใช้หมักเพราะว่าน้ำจากตัวหมูออกมาเห็นไหมคะจะเป็นประมาณนี้ค่ะจากนั้นนะคะป้าป้อมเตรียมเรียบร้อยมันมี2วิธีที่จะทำให้หมูแดงของเราสุกอย่างแรกเลยนะคะป้าป้อมเปิดเตาอบไว้แล้วที่อุณหภูมิ180องศาเซลเซียสค่ะนี่นะคะเปิดไว้แล้วจำไว้นะคะทุกครั้งที่จะใช้เตาอบและใส่อาหารเข้าไปในจุดที่อุณหภูมิได้ตามที่เรากำหนดค่ะคือ180องศาเซลเซียสส่วนวิธีที่2ก็คือการย่างบนกระทะสำหรับคนที่ไม่มีเตาอบนะคะอันนี้เนี่ยการย่างบนกระทะเนี่ยมีความยากกว่าอาจจะใช้เวลาสั้นกว่าแต่ความยากก็คือ 1. เนื้อที่เราหั่นไว้ถ้าชิ้นหนาเกินไปจะทำให้ข้างในอาจจะสุกยากหมูกินดิบไม่ได้นะคะและข้อ 2. การย่างบนกระทะเนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำตาลในนี้จะทำให้เกิดการไหม้ได้ถ้าเราไม่ระวังค่ะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะจัดการย่างในเตาอบก่อนค่ะจะเห็นว่าในถาดย่างของป้าป้อมเนี่ยค่อนข้างจะใช้ถาดเล็กและให้เนื้อหมูมันไม่กระจายมากป้าป้อมอยากให้มีความเกรียมบ้างความฉ่ำบ้างค่ะการย่างในเตาอบเนี่ยไม่เหมือนการต้มนะคะป้าป้อมใส่ตะแกรงเล็กๆไว้ด้านล่างเพื่อให้มีอากาศลอดผ่านได้ข้างใต้ค่ะตอนนี้นะคะอุณหภูมิได้แล้วเราก็ใส่เข้าไปในเตาอบการใช้เตาอบนะคะจะอบอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือขนมขอให้วางอาหารไว้ที่กลางเตาอบการหมุนเวียนของอากาศจะได้สม่ำเสมอค่ะเวลาที่เราจะต้องอบให้หมูสุกอยู่ที่ประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงค่ะตอนนี้ป้าป้อมจะตั้งเวลาไว้ที่45นาทีก่อนนะคะ1ชิ้นที่เหลือป้าป้อมจะย่างให้ดูบนกระทะนะคะการย่างบนกระทะเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเราใช้กระทะแบนก็ได้หรือกระทะที่มีขีดแบบนี้ค่ะเป็นสันเป็นหลอนแบบนี้ตัวนี้จะให้อารมณ์เดียวกับตะแกรงย่างค่ะแน่นอนนะคะเราอยู่ในคอนโดหรือบ้านเล็กเนี่ยเราคงจุดไฟขโมงโฉงเฉงไม่ได้เราใช้การย่างบนกระทะแบบนี้ค่ะป้าป้อมว่าทุกคนต้องมีข้อสงสัยว่ายายป้าเนี่ยทำไมกินจุนักทำไมทำหมูแดงทีเดียวเป็นกิโลป้าป้อมจะบอกให้ว่าเมื่อเสร็จแล้วเราสามารถย่างไว้เก็บเข้าตู้เย็นหรือเข้าช่องแข็งแล้วเอามาอุ่นได้ทุกครั้งที่รับประทานไหนๆจะทำแล้วก็เหม็นหนเดียวนะคะบ้านเราจะได้ไม่ต้องเหม็นหลายรอบเดียวใช้ได้คุ้มค่ะข้าวหมูแดงบะหมี่หมูแดงเศษเหลือเล็กๆน้อยๆเอาไปทำข้าวผัดหมูแดงก็อร่อยนะคะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะย่างป้าป้อมจะเปิดไฟที่ค่อนข้างจะกลางๆไปทางแรงนะคะให้แตะน้ำมันให้กระทะเข้าหน่อยป้าป้อมมีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นแบบสเปรย์หรือบางคนอาจจะใช้น้ำมันพืชธรรมดาและทากระทะก่อนได้ค่ะตอนนี้นะคะกระทะเราร้อนแล้วเราก็เอาหมูแดงที่เราหมักไว้ลงเลยค่ะถ้าใครจะย่างด้วยวิธีนี้นะคะป้าป้อมแนะนำให้หั่นหมูเส้นบางกว่าที่จะอบค่ะเพราะกะว่าด้านหนึ่งน่าจะเริ่มเกรียมแล้วพลิกอีกด้านหนึ่งก่อนที่มันจะไหม้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาย่างให้สีอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกหนึ่งองค์ประกอบนะคะที่ทุกคนจะชอบมากเลยคือไข่เป็ดต้มยางมะตูมค่ะสำหรับไข่ต้มยางมะตูมนะคะเมื่อกะว่าน้ำเดือดแล้วนี่ค่ะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะอันนี้ป้าป้อมจำมาตั้งแต่เด็กๆนะเขาบอกว่าถ้าใส่เกลือลงไปหน่อยเนี่ยจะปอกง่ายค่ะจริงเท็จยังไงอันนี้ไม่มีเหตุผลสนับสนุนค่ะแต่ก็เชื่อมาตลอดชีวิตเลยก่อนที่จะใส่ลงไปตั้งใจนิดนึง
เราจับเวลาตั้งแต่ใส่ไข่ลงไป7 นาทีนะคะแต่จำไว้ว่าไข่ต้องอยู่อุณหภูมิห้องค่ะป้าป้อมจะใส่ลงไปในน้ำเดือดแล้วนะคะและยืนคนไปประมาณ3 นาทีเพื่อให้ไข่ขาวเซ็ตตัวจับให้ไข่แดงอยู่ตรงกลางค่ะอย่าคนแรงนะคะต้องคนด้วยช้อนพายหรืออะไรก็ตามที่ไม่กระแทกจนไข่แตกค่ะส่วนหมูแดงบนกระทะนะคะที่เราย่างกระทะเราก็จะคอยกลับไปมาให้หมูสุกทั่วกันค่ะการที่ป้าป้อมใช้กระทะเป็นซี่เป็นรอนแบบนี้มันจะทำให้หมูของเราไม่อมน้ำมันค่ะเพราะมันไม่แช่ลงไปในน้ำมันนะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าย่างหรือกริลแบบฝรั่งค่ะเมื่อไข่เป็ดเราใกล้จะครบ7 นาทีป้าป้อมจะเตรียมน้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะเมื่อครบ7 นาทีเราจะเอาใส่น้ำเพื่อหยุดความร้อนแล้วเราจะได้ไข่ยางมะตูมค่ะถ้าเราทิ้งไว้ในน้ำร้อนหรือทิ้งให้ไข่ร้อนต่อไปไข่แดงจะสุกเพิ่มขึ้นค่ะตอนนี้นะคะพร้อมกันเลยค่ะหมูย่างป้าป้อมก็ว่าใช้ได้แล้วป้าป้อมปิดไฟให้ระอุต่ออีกนิดหนึ่งบนเตาแต่ไข่ต้มนี่ป้าป้อมจะเอาขึ้นมาและใส่ในน้ำอุณหภูมิห้องค่ะนี่ค่ะหมูแดงแบบย่างกระทะของป้าป้อมเสร็จมารอก่อนทำไมเหรอคะก็เราบอกแล้วไงคะถ้าเราจะย่างเราจะใช้ชิ้นบางๆคราวนี้เป็นอีกความรู้หนึ่งถ้าสมมุติป้าป้อมย่างเสร็จแล้วป้าป้อมเอามาใส่ชามไว้แบบนี้รู้ไหมคะมันจะบอกได้เลยว่าหมูนี้สุกหรือไม่สุกเมื่อวางไว้สักแค่5 นาทีเองจะเห็นเลยค่ะว่ามีน้ำที่เป็นเลือดนะคะแต่ถ้าน้ำที่เป็นน้ำมันผสมกับน้ำสีสุกแล้วอันนั้นแสดงว่าหมูสุกค่ะเราปอกไข่นะคะเราใช้ตัวไข่เนี่ยค่ะตอกกันเองจริงๆเนี่ยการปอกไข่ต้มติดเปลือกหรือไม่ติดเปลือกเนี่ยไม่ใช่ฝีมือเราอย่างเดียวนะคะถ้าไข่ใหม่เกินไปไข่จะติดเปลือกค่ะดังนั้นคนส่วนใหญ่จะเอาไข่ต้มเนี่ยจะต้มด้วยไข่เก่าค่ะจะปอกค่อนข้างง่ายหมูแดงในเตาอบของป้าป้อมเหลือเวลาอีกไม่ถึง10 นาทีค่ะป้าป้อมก็เลยจะเตรียมเครื่องต่างๆรอเริ่มจากแตงกวาก่อนเลยค่ะแตงกวาเนี่ยนะคะใครชอบปอกเปลือกหรือไม่ปอกก็ได้วันนี้ป้าป้อมจะหั่นให้เห็นจะกันไปเลยจากแตงกวาก็คือต้นหอมสดค่ะส่วนพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะที่ป้าป้อมได้กินข้าวหมูแดงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็คือพริกชี้ฟ้าเขียวสดค่ะหรือบางคนนะคะราดน้ำราดหมูแดงของเราอร่อยแล้วแต่อยากแอบจะรสเปรี้ยวก็กินกับน้ำส้มพริกดองก็ได้เหมือนกันค่ะเลือกเอาเลยนะคะว่าใครชอบแบบไหนป้าป้อมบอกให้หมดแล้วไปลองทำเองบ้างเพราะว่าตอนนี้สมาชิกครัวชั้นสูงเนี่ยเก่งขึ้นระดับหนึ่งแล้วบอกไปเฉยๆก็ทำได้ไม่ต้องทำให้ดูจริงไหมคะก่อนที่ป้าป้อมจะลงมือทำน้ำราดนะคะจะอธิบายเป็น2 ทางน้ำราดเราก็จะใช้น้ำหมักในส่วนที่เหลือผสมน้ำเปล่าและน้ำที่ล้างภาชนะย่างหมูแดงถ้าเป็นย่างด้วยกระทะนะคะป้าป้อมก็จะเอาน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยหนึ่งเพื่อจะเอากลิ่นของเขาขึ้นมาแต่จริงๆป้าป้อมจะบอกให้ว่าถ้าเราล้างจากกระทะที่มีความร้อนนิดๆเนี่ยกลิ่นจะลอยขึ้นมาได้มากกว่าค่ะโหอะไรจะแม่นขนาดนี้คะหมูที่อบ45 นาทีเสร็จพอดีเลยค่ะสำหรับหมูที่อบสีก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ wow. ตอนนี้ป้าป้อมจะเอาน้ำที่หยดเนี่ยออกมาทำน้ำราดก่อนค่ะเราเทน้ำที่อบลงไปในนี้ล้างได้นิดหน่อยค่ะตรงนี้แหละค่ะมันจะทำให้น้ำราดของเราเหมือนมีเนื้อเล็กๆอยู่ในนั้นนี่เห็นไหมคะคราวนี้นะคะวิธีของเตาอบป้าป้อมทำอย่างไรป้าป้อมวางตะแกรงลงไปใหม่และ
หันไปเร่งไฟค่ะเมื่อกี้เราอบที่180องศาใช่ไหมคะตอนนี้ป้าป้อมจะขึ้นไปเป็น200องศาเลยค่ะเราเอาหมูที่เราอบไว้วางลงไปใหม่เขาจะได้เกรียมค่ะป้าป้อมว่าไม่เกิน5นาที10นาทีค่ะเราดูที่5นาทีก่อนไฟ200นี่แรงอยู่นะคะตอนนี้นะคะป้าป้อมจะตั้งไฟให้ต้นหอมที่อยู่ในน้ำหมักเนี่ยสุกกลิ่นเขาจะได้ออกมาอีกน้ำหมักหรือน้ำราดเราจะได้หอมขึ้นอีกค่ะความข้นของน้ำราดนะคะมาจากแป้งมันฮ่องกงผสมกับแป้งข้าวโพดค่ะทำไมป้าป้อมผสม2อย่างเพราะว่าแป้งข้าวโพดจะคืนตัวแน่นแต่แป้งมันจะคืนตัวเหลวแล้วแป้งมันฮ่องกงกับแป้งมันของไทยต่างกันอย่างไรแป้งมันของไทยทำจากมันสำปะหลังแต่แป้งมันฮ่องกงทำจากมันฝรั่งค่ะเราใส่ไปในปริมาณเท่าๆกันนะคะแล้วผสมน้ำผสมในปริมาณที่แค่พอละลายได้นะคะถ้าน้ำเยอะเกินไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำซอสเราเสียรสค่ะเมื่อกี้เราเอาหมูแดงเข้าไปอบเกรียมถึง5นาทีแล้วขอป้าป้อมดูนิดนึงโอ้จะบอกว่าเป็น5นาทีคุณภาพมากเลยค่ะมาดูกันค่ะน้ำราดเราเดือดแล้วนะคะต้นหอมก็สุกแล้วป้าป้อมเอาต้นหอมออกแล้วนะแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นี้คนให้เขาละลายเข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะการใส่แป้งเนี่ยใส่ที่ซอสร้อนนะคะค่อยๆใส่ค่อยๆคนค่ะไม่อย่างนั้นเขาจะกลายเป็นก้อนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะได้ดูด้วยว่ามันข้นตามที่เราต้องการหรือยังดูดีเชียวค่ะบางเจ้าเนี่ยน้ำราดหมูแดงข้นคลักจนเหนียวเลยค่ะอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเราอยากให้น้ำราดของเราข้นขนาดไหนเมื่อมันข้นได้ที่นะคะอาจจะปิดไฟเลยหรืออาจจะรุมไว้ร้อนๆก็ได้ค่ะได้ทั้งนั้นป้าป้อมขอเติมกลิ่นหอมเบาๆป้าป้อมจะใช้พริกไทยขาวป่นค่ะพริกไทยขาวป่นนะคะเบาๆบางๆไม่ต้องมากกลิ่นจะแอบหอมอยู่ข้างในโดยไม่เห็นตัวเนื้อของพริกไทยค่ะข้าวหมูแดงเราเสร็จที่จะจัดลงจานรับประทานแล้วค่ะป้าป้อมพร้อมจะกินแล้วนะคะได้ข้าวหมูแดงรสชาติอย่างที่เราชอบเลยนะคะใครชอบหวานกว่านี้หรือหวานน้อยกว่านี้เค็มกว่านี้เค็มน้อยกว่านี้ไปปรับสูตรเอาเองนะคะทำด้วยกันกินด้วยกันอร่อยด้วยกันค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ